ครับเป็นยังไงบ้างคุณน่าจะเดินยังไงต่อครับเขาจะเอาแล้วครับลองคิดง่ายๆใครก็ได้ขอมีข้อต่อรองทางตำแหน่งนั้นแล้วก็ขอถามง่ายๆถามเลขในใจง่ายๆผมว่าสัก20น่าจะได้ครับผมว่าพวกเด็กๆคุยง่ายหลอกง่ายโลกทุนนิยมมันก็เป็นอย่างนี้แหละถ้าเรามีทุนเขาจะนิยมเรา